991 Carrera T เนี่ยมันเป็นรุ่นที่ Porsche กลับไปเริ่มทำรุ่นที่ Tribute หรือว่าเอาของเดิมมาขายพูดง่ายๆแต่ก่อนเนี่ย Carrera T เนี่ย T เนี่ยมัน for touring มันเป็นรุ่นที่แบบเบสแล้วคนก็เอารุ่นนี้ไปแต่งกันเยอะมากทำนู่นทำนี่อะไรตามที่แบบใจชอบแต่มันก็จะออกมาในลักษณะ lightweight sport car ฉะนั้นมันก็จะออกมาเป็นแบบของน้อยๆคือไม่ค่อยมีซับเสียงเพื่อให้เบานะครับเสียงดังไม่เป็นไรอย่างคันนี้ความพิเศษคือว่ากระจกหลัง3บานเนี่ยมันเป็นกระจกของ GT3 กับ GT2 RS ซึ่งเป็นกระจกบางเนี่ยอย่างในวิดีโอนะนิ้วกดดุ้งลงไปได้เลยนะครับแล้วก็เป็นการลดน้ำหนักลงจากรุ่นปกติลงมาประมาณ20โลคือ20กิโลฟังดูนิดเดียวนะแต่เวลาขับเนี่ยโอ้โหมัน Porsche นี่เก่งเรื่องนี้จริงๆนะสามารถเซตอัพให้รู้สึกลดเบาวิวได้อู่วินเทจ Power by Tross Midas Window Film Porsche 991 Carrera T คันนี้เป็นรถป้ายแดงที่ผมซื้อจาก AAS คันแรกในชีวิตแล้วก็ยังเป็นคันเดียวมาจนถึงทุกวันนี้คันนี้ก็ซื้อมาก็กะใช้คุ้มครับไม่พาภรรยาไปในหลายๆที่ซื้อมาขับไปได้ประมาณปีหน่อยๆมั้งก็โควิดก็ทีนี้ได้ใช้หนักเลยล่ะขึ้นเหนือล่องใต้ไปถึงเชียงรายลงไปภูเก็ตเอาไปแคมปิ้งทำมาแล้วทุกอย่างนะครับก็สนุกมากไปออกทริปคันนี้เคยเป็นฟีเจอร์คาร์ลงในPorsche Newsroom Instagram ด้วยนะครับก็อย่างที่บอกไปจากข้างนอกเข้ามาข้างในก็มีเปลี่ยนล้อเป็นของ Augment Wheel นะครับสั่งมาจากแคนาดาเพราะว่าอยากได้ลาย Retro ที่เป็น Telephone Dial ของ 928 แต่ว่าใหญ่ขึ้นเป็นไซส์20 นิ้วเพื่อจะมาใส่กับตามสเปค 991 คนอื่นเขาใส่ Fast กันเขาบอกย้อนยุคใส่ Fast ผมใส่บ่อยผมเห็นใส่กันเยอะจนผมอยากมีสักคันหนึ่งที่ไม่ใช่บ้างเพราะรถเก่าจริงๆที่ใส่ Fast ตรงรุ่นผมก็มีแล้วสปริงโหลดของ Tech Art เตี้ยลงมา30มิลก็จะเตี้ยมากกว่าตัว Sport 10มิลนะครับส่วนโชคได้ใช้โชคเดิมแต่เปลี่ยนกล่อง ECU ที่ Control โชคเนี่ยจำยี่ห้อไม่ได้แล้วชื่อ DMG เลยไม่รู้มั้งมันทูนกราฟของบัมป์กับรีบาวได้สำหรับทั้งซอฟต์ทั้งฮาร์ดทั้งคอมฟอร์ตทั้งสปอร์ตนะครับก็เพื่อจะได้ใช้ฟังก์ชันเดิมๆของรถได้คันนี้ผมพยายามสั่งออปชันให้น้อยเพราะผมคิดว่าจะใช้มันนานๆคือฉะนั้นเลี้ยว4ล้ออะไรพวกนี้ฟลอนลิฟต์อะไรก็ไม่มีแล้วก็เบาะเขาปกติจะสั่งบัคเก็ตซีทกันแต่ผมไม่สั่งเพราะว่า1เนี่ยเบาะตรงรุ่นมันเนี่ยมันจะมีลายสวยๆที่เป็นลายเส้นเป็นแบบคลาสสิกเนี่ยซึ่งผมชอบตั้งแต่วันที่ผมเห็นรถคันนี้แล้วล่ะกับ2เนี่ยผมคิดว่าในอนาคตยังไงผมเป็นคนชอบแต่งรถผมคงเปลี่ยนแน่ๆก็ในที่สุดก็ได้เปลี่ยนจริงๆก็เป็นบัคเก็ตซีทของ Recaro SPG แล้วก็เอามาหุ้มหนังใหม่นะฮะปั๊มลายนูน Porsche ให้มันเหมือนของโรงงานแล้วก็เปลี่ยนผ้านั่งตรงกลางให้เป็นลายที่ชอบพวงมาลัยก็เปลี่ยนไอตัว insert จากสีเงินเงามันดูแบบผู้ใหญ่ไปหน่อยผมก็เลยเปลี่ยนให้มันเป็นดำหมดเลย black out มันให้มันซะก็สวยดีคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา7 speed นะครับก็เป็น short shift แต่ short shift ในที่นี้ไม่ใช่ mechanical short shift นะคือ Porsche มันทำหัวเกียร์ให้เตี้ยลงมาระยะโทรมันจะได้สั้นคันนี้สั่ง ducktail เป็นสเปคโรงงานมาก็เลยโดนบังคับให้เปลี่ยนกันชนหน้าเป็น sports ด้วยแต่กันชน Porsche รุ่นนี้เขาไม่มีตะแกรงกันหินมาผมก็ไปใส่เพิ่มเพราะว่าผมขับรถทริปในเมืองไทยบ่อยแล้วเมืองไทยเนี่ยอาจจะมีสิ่งที่เราไม่คาดคิดกระเด็นมาใส่เราได้เช่นอย่างมีทริปนึงที่ไปภูเก็ตอย่างในรูปเนี่ยฝนตกเราก็ไม่รู้ขับมาถึงบ้านถึงได้เห็นว่ามันมีน็อต10ล้อตัวเนี่ยเบลเลอร์ในรูปเนี่ยกระเด็นทะลุตะแกรงเข้ามาคือถ้าไม่มีตะแกรงเนี่ยหม้อน้ำแตกไปแล้วนะครับก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปเปลี่ยนแค่ตะแกรงแล้วก็มีแหลกหลังคานะครับแหลกหลังคานี่เป็นของ Tech Equipment นะครับตรงรุ่นก็จะเป็นก้านเสียบลงไปโดยที่มันจะตัวยึดเนี่ยมันจะเป็นขาขึ้นมาล็อกแล้วก็มันจะไม่ขูดกับสีรถเลยฉะนั้นสีรถก็จะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นตั้งแต่มีแหลกหลังคาเนี่ยมันใช้ได้หลายอย่างมากนะครับผมใส่ rooftop box ขนของไปแคมปิ้งไปนู่นไปนี่หรือแม้แต่เดินทางไปกันกับภรรยามีกระเป๋าเยอะหน่อยก็ใส่ไปได้ใส่แบกเต็นท์ไปแคมปิ้งช่วงโควิดนะครับปีนขึ้นเขาไปนอนบนเขานอนริมทะเลอะไรก็ไปมาหมดแล้วกับรถคันนี้สนุกมากข้างนอกอันสุดท้ายที่ทำก็คือว่า
ติดสติกเกอร์สีเหลืองขึ้นไปบนไฟหน้าไฟเลี้ยวอะไรพวกนี้ต่างๆนะครับให้มันแบบดูมีสีสันหน่อย เครื่องคันนี้จูนโดยพี่แมน Power Lab นะครับก็เพิ่มแรงม้าขึ้นมานิดหน่อยนะครับแล้วก็เปลี่ยนเฮดเดอร์นะฮะให้มันโฟดีขึ้นก็เป็นเฮดเดอร์ที่เคลือบเซรามิกเป็นสีทองนะเพื่อเก็บความร้อนมาให้มันโฟดีขึ้นเพราะของเดิมมันเป็นเหล็กหล่อมันดูแบบกระแทกไงไม่รู้เปลี่ยนเฮดเดอร์เสร็จแล้วก็เปลี่ยน Catalytic Converter เป็น Sport Catalytic Converter 200 เซลล์นะครับก็จะได้เสียงซึ่งดังขึ้นนิดหน่อยดุดันขึ้นหน่อยคนถามว่าเอ๊ะทำไมผมไม่เปลี่ยนท่อเปลี่ยนแบบมัฟเฟลอร์ข้างหลังเหมือนคนอื่นเขาผมไม่ชอบอะผมว่าเสียงรถของมันมีการดีไซน์ออกมาแล้วว่ามันต้องเป็นโทนประมาณนี้ผมไม่แค่ทำให้มันดังขึ้น aggressive ขึ้นนิดหน่อยแต่ก็ยังเป็นสำเนียงเดิมไหมเรียกว่าสำเนียงเครื่องแล้วกันสำเนียงเดิมถ้ารถเก่าๆเนี่ยมันหาท่อเดิมไม่ได้แล้วช่วยไม่ได้มันก็ต้องอัปเกรดเป็น after market แต่ถ้าตรงรุ่นมันยังมีอยู่ผมพยายามที่จะ work around กับเล่นกับของที่มันมีอยู่แล้วครับเพื่อให้เหลือคาแรคเตอร์ของตัวเสียงตัวรถเอาไว้พอรถเร็วแล้วเตี้ยแล้วเลี้ยวได้ปุ๊บก็ต้องเบรกอยู่ด้วยนะครับ Carrera T เนี่ยมันเป็นเบสโมเดลฉะนั้นเนี่ยมันมากับเบรก Carrera ธรรมดา4 พอตหน้าหลังผมก็เปลี่ยนเป็นเบรก Carrera S ได้มาจากโต้งเขาเปลี่ยนรถเขาเป็นเซรามิกผมก็เลยขอซื้อเบรก Carrera S เข้ามาต่อซึ่งรถเขาเพิ่งวิ่งมาได้แบบไม่ถึง 1,000 กิโลหลักร้อยโลนะฮะก็เป็นข้างหน้า6 พอตข้างหลัง4 พอตก็เบรกดีขึ้นเยอะก็พอเหมาะพอสมกับแรงม้าที่เพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะฮะข้างหลังเนี่ยไม่มีเบาะผมสเปคมาเป็นไม่มีเบาะหลังแล้วก็ไม่มีซีทเบลต์แต่ผมก็แอบสร้างเบาะหลังเล็กๆของผมให้ภรรยานั่งตามในรูปเนี่ยนะข้างหลังเนี่ยมันมีเขียนว่า Made in Flash นะครับซึ่งมันเป็นเมืองหนึ่งในเยอรมันใครอยากรู้ว่าทำไมถึงต้องติดสติกเกอร์คำนี้ลองไปเสิร์ชหาดูแล้วเดี๋ยวตอนอื่นๆผมมาเฉลยแล้วกันทีหลังนะครับประมาณนี้รถคันนี้ก็เน้นขับมากๆนะฮะอย่างที่บอกอะไปเหนือล่องใต้ไปมาจนหมดแล้วสนุกมากมีความสุขกับรถคันนี้มากๆแล้วก็หวังว่าจะขับมันไปเรื่อยๆก็ตอนนี้ขอบคุณมากนะครับที่อุตส่าห์ติดตามแล้วก็อยากดูรถคันไหนอยากดูเรื่องอะไรถ้าผมพอจะไปหามาทำได้ผมกับพี่เต้นก็จะไปตามล่าหามาให้ครับเอพิโซดนี้ขอบคุณมากนะครับคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งเบลไปให้ทั่วขอบคุณนะครับสวัสดีครับ